นะครับผมเป็นคนเดียวกันนะครับกับคนที่สร้างจุลศิษย์ Survival นะครับก็ผมเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะโอเคแป๊บหนึ่งนะครับที่ผมเล่นมาที่ผมก็บ้านที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับก็นี่ครับก็มีอะไรเยอะแยะเลยก็สร้างแล้วนะครับตามนั้นเลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวตามนั้นเลยครับจะพูดอะไรมากมายเดี๋ยวเราไปเอาสัก20 EXP ก่อนแล้วกันนะครับ20 EXP ก่อนแล้วกันนะครับครับเลเวล3ครับผมต้องทำร้ายก่อนนะครับเราปิ้งกันครับโอเคครับครับเลยครับเอ้าอะไรวะอ๋อกระเป๋าเต็มโธ่อะไรวะกระเป๋าเต็มจนเราเก็บอะไรดีนี่นะครับผมจะให้ดูอะไรนี่ครับผมคือจากสับปะรดนะครับจะเปลี่ยนเป็นแครอทแทนนะครับคือไม่ได้อันนี้นะครับจะกลายเป็นแครอทให้เรานะครับนี่เรากินครับผมเดี๋ยวเราของมาเก็บก่อนนะครับเอาอะไรเก็บดีเอาเชือกเก็บเอานี้เก็บไว้เพราะว่ามันน่าจะได้ใช้แต่กระป๋องนี่ไม่ได้ใช้แน่นอนครับกระป๋องยังไงก็ไม่ได้ใช้เดี๋ยวโอเคครับแล้วเราก็จะเก็บอะไรอีกเก็บเชือกนะครับครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะครับกันเลยโอเคครับเลยครับโอเคไหนเอ่ยแบบนี้นะครับโอเคว่าตรงนี้แล้วกันครับปั๊บนี่ครับผมดูกันว่าทำอะไรได้ว้าวก็ไม่ต่างอะไรจากจุลศิษย์ Survival เลยนะครับผมแล้วเราไปดูเมืองข้างนอกกันว่ามีอะไรกันบ้างไม่ไปดีกว่าพาดหน้าเข้าไปสงสัยว่าทำไมมันไม่แตกสักทีวะแตกได้เก็บหิน
อ้โหมีมอไซค์ด้วยแหละโอ้มอไซค์ก็มีว่ะเฮ้ยธนูก็มีว่ะธนูก็เอาว่ะธนูก็เอาโอ้สุดยอดคือเกมเนี้ยมันมีของครับเยอะกว่าจูราสสิกสไววัลอีกครับลูกของครับดีมีเป็นล้านเลยเนี่ยไม่ถึงล้านโอ้แต่มันมีเยอะจริงๆอะเป็นล้านเลยเนี่ยโอ้โหเยอะมากอะโอ้โอ้ my god โอ้โหสุดยอดมากเลยครับของแบบโคตรเยอะนะครับครับของแบบมันเยอะมากครับครับเดี๋ยวเราครับอาวุธไหนโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมจูราสสิกสไววัลเฮ้ยไม่ใช่นะครับผมเกมแนวจูราสสิกสไววัลนะครับเป็นซอมบี้แดงนะครับก็พัดหน้าเลยก็เราไปเป็นหมู่บ้านครับก็เป็นซอมบี้นะครับเป็นซอมบี้นะครับต่อที่เราเล่นเป็นไดโนเสาร์นะครับก็อย่าเพิ่งสงสัยไปนะผมจะบอกว่าเสาร์นี้เป็นยังไงครับคือว่าเกมไดโนเสาร์นะครับคือจะมาที่หลังเกมซอมบี้อันนี้นะครับจะมาก่อนเกมไวโอนะครับผมคือวัฒนธรรมก็สร้างเกมซีซีไวโอขึ้นมาโอเคครับนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้